พี่คนนี้ขอมานะครับอยากดูเครื่องเจ้า 260 LC นะครับผมก็เลยขอให้น้องเต้ถ่ายมานะเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง JO 5ETH นะฮะเป็นเครื่องขนาดใหญ่กว่าตัว200เท่าที่ทราบข้อมูลนะครับก็จะประมาณ180แรงม้านะฮะเครื่องตัวแต่ที่รู้สึกสะดุดตานะครับก็คือกรองอากาศเขาจะอยู่ด้านบนนะฮะนี่ซึ่งจะไม่เหมือนรุ่น200นะที่จะอยู่ข้างๆตัวรถจากนั้นนะครับเดี๋ยวน้องเต้จะพาไปดูปั๊มไฮดรอลิกซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดพลังขุดอันทรงพลังนะครับตัวนี้ผมยังไม่ได้หาข้อมูลนะครับว่าเป็นปั๊มไฮดรอลิกประเภทไหนนะฮะหรือว่าของยี่ห้อใดนะครับแต่โดยปกติแล้วนะครับโกเบเขาจะใช้ของคาวาซึ่งถ้าให้เดาๆก็น่าจะเป็นคาวาแต่ก็ไม่การันตีนะครับทุกคน